วันนี้ Kids Cooking มีเมนูที่น้องๆขอกันเข้ามาค่ะใครที่ชอบชีสต้องชอบเมนูนี้แน่นอนไปทำชีสบอลพร้อมๆกันเลยเราจะเริ่มจากปั้นมอสซาเรลล่าชีสกันก่อนนะคะปั้นให้เป็นก้อนกลมๆบีบให้แน่นๆเลยนะคะชีสจะได้ไม่แตกพอปั้นเสร็จนะคะก็นำมาชุบกับแป้งสาลีอเนกประสงค์ตามด้วยไข่ไก่แล้วก็เกล็ดขนมปังค่ะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะจนหมดเลยเราปั้นชีสเสร็จแล้วนะคะก็มาถึงขั้นตอนการทอดแล้วค่ะตั้งน้ำมันให้ร้อนพอน้ำมันร้อนนะคะก็หย่อนชีสลงไปทอดได้เลยทอดจนชีสบอลเป็นสีเหลืองนะคะก็ตักขึ้นได้เลยค่ะแค่นี้ชีสบอลของเราก็พร้อมอร่อยแล้วค่ะน้องๆลองทำดูนะไม่ยากเลยครั้งหน้า Kids Cooking จะมีเมนูไหนมาฝากนะคะกด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ